เคยไหมครับเวลาที่เรานั่งว่างๆอาจจะกำลังรอกาแฟหรือนั่งรถไฟฟ้าแล้วเผลอก้มลงมองมือตัวเองจู่ๆก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมมือเรามันหน้าตาเป็นแบบนี้วะทำไมเส้นมันยุบยับไปหมดทำไมมือเพื่อนเรามันเรียบกริบแต่มือเรานี่เหมือนแผนที่ลายแทงสมบัติเลยหรือบางทีลองเอานิ้วลูบๆดูแล้วก็งงว่าตรงโคนนิ้วโป้งเหมือนก็นูนดีนะแต่ทำไมตรงกลางมือมันบุ๋มลงไปเหมือนแอ่งน้ำซะงั้นร่างกายเรากำลังจะบอกอะไรเราหรือเปล่านะหรือมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ตรงนั้นสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่เคยไหมพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความหมายของคำบางคำที่มันทำให้เราต้องถามตัวเองว่าเคยไหมเราก็เคยสงสัยแบบนี้เหมือนกันนะวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับผมสัญญาเลยนะว่าจะไม่มีศัพท์ยากๆไม่มีวิชาการน่าเบื่อๆเราจะมาคุยกันภาษาชาวบ้านนี่แหละครับเรื่องของฝ่ามือเนี่ยจริงๆแล้วมันสนุกมากเลยนะครับถ้าเรามองข้ามเรื่องดวงเรื่องโชคชะตาไปก่อนลองมองในมุมของร่างกายเราธรรมชาติเขาเก่งนะครับเขาออกแบบให้มือของเราเป็นเหมือนสมุดบันทึกเล่มเล็กๆที่จดทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเราเอาไว้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอความชอบหรือแม้แต่เรื่องเงินทองใช่ครับฟังไม่ผิดครับเรื่องเงินนี่แหละที่มือเรามันฟ้องได้ดีที่สุดวันนี้ผมเลยจะพาไปทัวร์ภูเขา5 ลูกบนฝ่ามือครับฟังดูยิ่งใหญ่เนอะแต่มันคือเรื่องจริงครับบนฝ่ามือเรามันมีเนินเนื้อนูนๆที่เขาเรียกกันว่าเนินนี่แหละครับเจ้าเนินพวกนี้แหละครับคือจุดเก็บเงินเก็บทองของเราบางคนมีเนินตรงนิ้วชี้สวยก็รวยแบบสั่งได้บางคนมีเนินตรงนิ้วนางสวยก็รวยแบบฟลุกๆวันนี้เราจะมาเช็คกันให้รู้ไปเลยว่าตกลงแล้วเราเป็นเศรษฐีสายไหนกันแน่แต่ก่อนจะไปจิ้มดูทีละเนินผมขอชวนคุยเรื่องวิธีการดูก่อนครับเพราะเรื่องนี้สำคัญมากถ้าเข้าใจผิดตั้งแต่แรกเดี๋ยวจะดูไม่แม่นแล้วพานจะนอยตัวเองเปล่าๆเรื่องแรกเลยที่คนถามกันมาเยอะมากถามกันมาทุกยุคทุกสมัยคือตกลงต้องดูมือข้างไหนซ้ายหรือขวาเอาแบบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องไปจำทฤษฎีอะไรให้ปวดหัวให้คิดซะว่ามือซ้ายคือของขวัญจากพ่อแม่ครับมันคือสิ่งที่เราได้มาฟรีๆตั้งแต่เกิดเป็นต้นทุนบุญเก่าเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาถ้าใครก้มดูมือซ้ายแล้วเห็นว่าโอ้โหสวยจังเนินอูมเส้นชัดแปลว่าคุณโชคดีมากครับคุณเกิดมาพร้อมกับแต้มต่อที่ดีกว่าคนอื่นเหมือนเกิดมาก็มีเงินก้นถุงติดตัวมาแล้วส่วนมือขวาหรือมือข้างที่คุณถนัดเนี่ยอันนี้แหละครับของจริงมันคือผลงานของคุณเองล้วนๆเลยครับมันคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมากับมือในชาตินี้ตอนนี้ถ้าคุณขยันทำงานถ้าคุณสู้ชีวิตมือขวาของคุณมันจะเปลี่ยนครับกล้ามเนื้อมันจะขึ้นเนินมันจะนูนเส้นมันจะเปลี่ยนทิศทางดังนั้นมือขวาคือบัญชีธนาคารปัจจุบันของคุณครับทีนี้เวลาดูผมแนะนำให้ดูเทียบกัน2 ข้างเลยครับสนุกดีลองกางมือออกมาเทียบกันดูสิครับถ้ามือซ้ายดูธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรแต่พอมาดูมือขวาแล้วเฮ้ยมันดูดีกว่าแฮะเนินมันนูนกว่าเส้นมันชัดกว่าอันนี้ผมต้องขอปรบมือให้ดังๆเลยครับแปลว่าคุณเก่งมากคุณคือคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาด้วยตัวเองคุณชนะโชคชะตาได้ครับเท่มากแต่ถ้ากลับกันมือซ้ายสวยวิ้งเลยแต่มือขวาดูเหี่ยวแฟบอันนี้อาจจะต้องมานั่งคุยกับตัวเองหน่อยแล้วครับว่าเราเผลอทำของดีหล่นหายไปตอนไหนหรือเปล่าหรือเราอาจจะยังไม่ได้เอาจริงกับชีวิตมากพอเราเข้าใจเรื่องซ้ายขวาแล้วอีกเรื่องที่สำคัญมากคือวิธีการสัมผัสครับเรื่องนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคนส่วนใหญ่ชอบใช้ตาดูอย่างเดียวพอมองผ่านๆแล้วเห็นว่ามือเรียบๆก็ตกใจนึกว่าตัวเองไม่มีเนินไม่มีโชคจริงๆแล้วเนินบนมือเนี่ยมันต้องใช้ใจสัมผัสครับไม่ใช่ครับต้องใช้นิ้วสัมผัสครับเดี๋ยวลองทำไปพร้อมผมนะครับลองใช้นิ้วโป้งของมืออีกข้างหนึ่งกดลงไปบนฝ่ามือตัวเองตรงไหนก็ได้ครับลองกดเล่นๆดูก่อนกดลงไปเบาๆแล้วลองสังเกตความรู้สึกที่ปลายนิ้วดูครับความรู้สึกที่ดีที่สุดที่เป็นลักษณะของคนดวงดีคนรวยเนี่ยคือความรู้สึกเหมือนเรากดลงไปบนขนมปังที่เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆครับหรือเหมือนกดลงไปบนยางรถยนต์ที่เติมลมมาเต็มๆคือมันจะมีความแน่นมีความนุ่มแต่ก็มีความเด้งสู้มือพอกดแล้วมันจะคืนตัวทันทีไม่ยุบหายไปแบบนี้แหละครับคือสัญญาณที่ดีมากแป
ลว่าพลังชีวิตตรงนั้นของคุณมันสมบูรณ์มากพร้อมที่จะรับทรัพย์พร้อมที่จะรวยแต่ถ้าใครลองกดดูแล้วรู้สึกว่ามันนิ่มๆเหลวๆเหมือนกดลงไปบนแป้งเปียกหรือกดแล้วบุ๋มค้างอยู่แบบนั้นอันนี้แปลว่าพลังตรงนั้นอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับช่วงนี้อาจจะใจอ่อนง่ายหรือเก็บเงินไม่อยู่แล้วถ้ากดลงไปแล้วเจอแต่กระดูกแข็งๆหรือเนื้อแข็งโป๊ะเหมือนหินล่ะอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับบางคนเข้าใจผิดว่ามือแข็งคือมือคนขยันจริงๆแล้วความแข็งที่มากเกินไปมันแปลว่าความเครียดครับแปลว่าชีวิตช่วงนี้ตึงเกินไปไม่มีความยืดหยุ่นอาจจะหาเงินได้เยอะก็จริงแต่ไม่มีความสุขหรือสุขภาพอาจจะแย่เอาได้ดังนั้นสิ่งที่เราจะตามหาในวันนี้คือความนุ่มที่แน่นและความเด้งที่สู้มือครับอีกนิดนึงครับเรื่องแสงไฟถ้าเป็นไปได้อย่าไปแอบดูในห้องมืดๆนะครับเดี๋ยวจะมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็อย่าเอาไฟส่องลงมาตรงๆหัวเป๊ะๆนะครับเพราะแสงแบบนั้นมันจะหลอกตาทำให้มือเราดูแบนไปหมดลองขยับมือหามุมที่มีแสงเข้าทางด้านข้างดูครับอาจจะเป็นแสงจากหน้าต่างตอนเช้าๆก็ได้ให้แสงมันส่องเฉียงๆเข้ามาคุณจะเห็นเลยว่าตรงไหนมันนูนตรงไหนมันเป็นหลุมเป็นบ่อมันจะเห็นมิติชัดขึ้นเยอะเลยครับสุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มทัวร์เนินแรกกันผมอยากบอกทุกคนว่าไม่ว่าวันนี้เราจะเช็คแล้วเจออะไรจะเจอเนินที่แฟบแบนหรือเจอเส้นที่ไม่สวยถูกใจอย่าเพิ่งนอยนะครับอย่าเพิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองเพราะลายมือมันไม่ใช่คำตัดสินครับแต่มันคือคำแนะนำจากร่างกายเรามือของเราเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้จริงๆถ้าเรารู้ตัวว่าตรงไหนยังไม่ดีเราก็แค่เติมตรงนั้นปรับพฤติกรรมตรงนั้นเดี๋ยวร่างกายมันก็จะปรับตามเราเองครับวันนี้เรามาสำรวจเพื่อที่จะรู้จักตัวเองให้มากขึ้นสนุกไปกับมันนะครับเอาละครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วยืดเส้นยืดมือกันหน่อยสะบัดข้อมือเบาๆให้เลือดลมมันเดินแล้วลองกางมือออกกว้างๆสูดหายใจเข้าลึกๆครับเพราะเดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางไปที่ภูเขาลูกแรกกันแล้วเป็นภูเขาที่ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดและเป็นจุดเริ่มต้นของความรวยทั้งปวงถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับเอาละครับหลังจากที่เราเตรียมความพร้อมกันไปแล้วตอนนี้ขอให้ทุกคนโฟกัสสายตามาที่จุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งกันครับผมเลือกที่จะพาคุณไปสำรวจภูเขาลูกนี้เป็นลูกแรกเพราะมันคือพี่ใหญ่ที่สุดกินพื้นที่เยอะที่สุดและเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของชีวิตคนเราครับลองกางนิ้วโป้งของคุณออกกว้างๆนะครับแล้วมองต่ำลงมาที่โคนนิ้วโป้งพื้นที่ที่ผมกำลังพูดถึงคืออาณาจักรขนาดใหญ่ที่เป็นก้อนเนื้ออูมๆไล่ยาวลงมาจนเกือบถึงข้อมือเลยครับถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆลองจินตนาการว่าฝ่ามือเราเป็นจานข้าวพื้นที่ตรงโคนนิ้วโป้งตรงนี้มันจะหน้าตาคล้ายๆน่องไก่ทอดชิ้นโตๆที่วางอยู่ข้างจานนั่นแหละครับในทางวิชาการเขาเรียกตรงนี้ว่าเนินศุกร์ครับฟังชื่อปุ๊บหลายคนร้องอ๋อเลยเพราะดาวศุกร์หรือวีนัสเนี่ยเป็นตัวแทนของเทพีแห่งความรักความงามและความสุขสมหวังแต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าอ๋องั้นเนินนี้ก็เอาไว้ดูเรื่องความรักอย่างเดียวสิเอาไว้ดูเนื้อคู่แน่ๆเลยไม่ใช่นะครับความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือในเรื่องของเงินทองและความมั่งคั่งเนินศุกร์คือคลังน้ำมันหรือแบตเตอรี่ของชีวิตคุณครับผมอยากชวนคุณหลับตาจินตนาการภาพตามผมนะครับลองนึกถึงเช้าวันจันทร์ที่แสนวุ่นวายคุณตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าไฟแรงเฟ้ออยากจะลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวสวยๆหล่อๆฉีดน้ำหอมกลิ่นโปรดแล้วออกไปลุยงานคุณเดินเข้าไปในออฟฟิศด้วยรอยยิ้มทักทายแม่บ้านทักทายยามด้วยเสียงที่สดใสพอเข้าประชุมงานสมองคุณก็แล่นปรูดปราดเสนอไอเดียอะไรไปลูกค้าก็ซื้อเจ้านายก็ชอบตกเย็นเลิกงานคุณยังมีแรงเหลือเฟือที่จะไปสังสรรค์กับเพื่อนต่อหรือไปออกกำลังกายได้อีกยาวยันดึกดื่นแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยพลังงานล้นเหลือแบบนี้แหละครับคือลักษณะของคนที่มีเนินสุขสมบูรณ์ครับมันคือพลังชีวิตที่ขับเคลื่อนให้คุณไปหาเงินคนรวยทุกคนต้องมีพลังงานแบบนี้ครับเพราะโอกาสมันไม่รอคนที่นอนซมอยู่บนเตียงครับทีนี้ลองใช้นิ้วโป้งของอีกมือหนึ่งจิ้มลงไปที่เนินสุขของคุณดูครับจิ้มลงไปที่ก้อนน่องไก่นั่นแหละกดลงไปให้ลึกนิดหนึ่งแล้วลองขยับนิ้ววนๆดูเพื่อเช็คความแน่นถ้าใครกดลงไปแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเนื้อมันแน่นเปรี้ยมันมีความนูนอวบอิ่มเต็มไม้เต็มมือแถมพอกดแล้วมันเด้งสู้มือดึงดังเหมือนลูกบอลยางหรือเหมือนซาลาเปาที่เพิ่งนึ่งเสร็จใหม่
ยินดีด้วยครับ ผมอยากจะบอกว่าคุณกำลังครอบครองขุมทรัพย์ที่น่าอิจฉาที่สุดอยู่นะครับ คนที่มีเนินสุขสวยแบบนี้ เราเรียกว่าเป็นคนที่มีต้นทุนเสน่ห์สูงมากครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ผมอยากให้คุณลองนึกถึงสถานการณ์นี้ดูนะครับ สมมุติว่าคุณเดินเข้าไปในร้านขายกระเป๋าแบรนด์เนมร้านหนึ่ง ในร้านมีพนักงานขายอยู่2 คน คนแรกยืนหน้าตึงๆ ถามคำตอบคำ สายตาดูเหนื่อยหน่ายเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ถามราคาเท่าไหร่ก็ตอบห้วนๆ บรรยากาศรอบตัวดูอึมครึมไปหมด กับคนที่2พอเห็นคุณเดินเข้าร้านปุ๊บ เขาวางมือจากงานตรงหน้าแล้วเดินยิ้มเข้ามาหาทันที แววตาเขาดูเป็นประกาย ดูมีความสุขที่ได้เห็นลูกค้า เขาพูดจาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ชวนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ได้ยัดเยียดขายของ แต่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังคุยกับเพื่อนสนิท ถามจริงๆครับ ถ้าคุณจะควักเงินจ่าย คุณจะจ่ายให้ใครครับร้อยทำร้อยเราก็ต้องจ่ายให้คนที่2จริงไหมครับ นี่แหละครับคืออิทธิพลของเนินสุข มันคือพลังงานที่ดึงดูดความเมตตาจากผู้คนครับ ในทางการเงิน คนกลุ่มนี้คือสายเงินหาคนครับ ไม่ใช่คนหาเงิน คือคุณอยู่เฉยๆทำตัวน่ารักเดี๋ยวเงินมันจะวิ่งเข้าหาคุณเอง ผ่านทางผู้คนครับ ถ้าคุณไปเดินตลาดซื้อหมู แม่ค้าก็จะแถมผักชีให้คุณเยอะกว่าคนอื่น ถ้าคุณไปติดต่อราชการ เจ้าหน้าที่ก็จะพูดจาดีกับคุณเป็นพิเศษ หรือถ้าคุณทำธุรกิจ ลูกค้าจะรักคุณมาก เขาไม่ได้ซื้อเพราะของถูก แต่เขาซื้อเพราะเขาชอบคุณ เขาอยากสนับสนุนคุณ เขาอยากเห็นคุณได้ดี เรียกว่าเป็นดวงนารีอุปถัมภ์หรือบุรุษค้ำชูของแท้เลยครับ คือมีแฟนก็เปย์มีผู้ใหญ่ก็เลี้ยงดู เรียกว่าเป็นดวงคุณหนูโดยกำเนิดเลยก็ว่าได้ ใครที่มีเนินนี้สวยๆ ถือว่าคุณมีแต้มต่อทางสังคมสูงมากครับ แต่ความน่าสนใจมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ลองเพ่งมองลงไปที่ผิวหนังบนเนินสุกดูสิครับ นอกจากความนูนแล้ว ลองดูลวดลายบนเนินนั้นด้วยครับ ถ้าเนินสุกของคุณเรียบกริบไม่มีเส้นอะไรเลย ขาวสะอาดเหมือนกระดาษ อันนี้แปลว่าชีวิตคุณสงบสุขมากครับ สบายๆแต่อาจจะขาดสีสันไปนิดนึง อาจจะดูเป็นคนเรียบๆเรื่อยๆไม่หวือหวา แต่ถ้าใครมองลงไปแล้วเห็นว่าเฮ้มันมีเส้นตัดกันไปมาเป็นตารางสี่เหลี่ยม หรือเป็นรูปข้าวหลามตัดเต็มไปหมดเลย เหมือนเอาตะข่ายมาคลุมเนินไว้ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เส้นพวกนี้ในทางลายมือเขาเรียกว่าตะแกรงดักซับหรือตะข่ายเสน่ห์ครับ ยิ่งมีเส้นพวกนี้สารกันสวยๆ ยิ่งแปลว่าคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่มีแพชชั่นรุนแรง มีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จสูง และมีความสามารถในการหว่านล้อมคนอื่นได้เก่งมาก ลองนึกภาพแม่ค้าออนไลน์ที่ไลฟ์ขายของเก่งๆสิครับ พูดน้ำไหลไฟดับ คนดูเป็นแสน ของกันรัวๆ ทั้งที่บางทีของก็ไม่ได้จำเป็น แต่ซื้อเพราะชอบคนขาย ซื้อเพราะลีลาการพูด ซื้อเพราะความแซ่บของแม่ค้า นั่นแหละครับคือพลังของเส้นตะแกรงบนเนินสุข หรือพวกดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่แค่ยิ้มทีเดียวโลกละลาย แบรนด์สินค้าวิ่งเข้าใส่ นั่นก็ใช่ครับ แต่เส้นตะแกรงนี้ก็มีข้อควรระวังนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันยุ่งเหยิงเกินไปจนดูเละเทะเหมือนฝอยขัดหม้อ อันนี้อาจจะแปลว่า คุณเป็นคนคิดมากหรือฟุ้งซ่านในเรื่องความรัก หรือเรื่องกามารมณ์มากเกินไปครับ อาจจะทำให้เสียเงินเสียทองเพราะเปย์ผู้ชายหรือเปย์ผู้หญิงได้ง่ายๆ ต้องระวังใจตัวเองนิดหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนที่กำลังฟังอยู่ แล้วกดลงไปที่โคนนิ้วโป้งตัวเอง แล้วรู้สึกใจหายแวบ เพราะมันไม่เห็นจะเด้งสู้มือเลย มันดูแฟบๆแบนๆบางคนกดลงไปเจอกระดูกแข็งโป๊ก หรือบางคนเนื้อมันเหลวๆยุยๆเหมือนถุงกาแฟโบราณ ถ้าคุณเป็นแบบนั้น ผมอยากจะบอกว่า ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่ต้องกังวลและไม่ต้องน้อยใจในโชคชะตา การที่เนินสุขของคุณแฟบหรือแบนในตอนนี้ ร่างกายกำลังพยายามจะบอกอะไรคุณบางอย่างที่สำคัญมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณเคยเห็นคนที่แบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าไหมครับ คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องตื่นตี 4มาเปิดร้านทำงานงกทั้งวัน เลี้ยงลูกดูแลพ่อแม่ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ โดยที่ไม่มีใครมาช่วยแบ่งเบาภาระเลย เหนื่อยก็พักไม่ได้ ป่วยก็ลาไม่ได้ ต้องกัดฟันสู้ยิบตาอยู่คนเดียว เวลามีปัญหาอะไรก็ต้องนั่งร้องไห้เงียบๆในห้องน้ำแล้วรีบเช็ดน้ำตาออกมาทำงานต่อ นั่นแหละครับ
คือสภาวะของคนที่มีเนินสุขแฟบครับมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีวาสนานะครับแต่มันแปลว่าแบตเตอรี่ชีวิตของคุณกำลังจะหมดครับคุณใช้ร่างกายเปลืองมากคุณทุ่มเททำเพื่อคนอื่นมากเกินไปจนลืมเติมความสุขให้ตัวเองร่างกายมันเลยฟ้องออกมาที่เนินสุขว่าฉันเหนื่อยแล้วนะช่วยพักหน่อยได้ไหมช่วยรักฉันหน่อยได้ไหมส่วนใครที่กดลงไปแล้วแข็งโป๊กเหมือนหินอันนี้ยิ่งน่าห่วงครับลองนึกภาพคนที่หน้านิ่งตลอดเวลาคิ้วขมวดไม่เคยยิ้มพูดจาห้วนๆมะนาวไม่มีน้ำดูเป็นคนดุเข้าถึงยากเวลามีคนมาขายประกันก็ตะคอกใส่เวลามีลูกน้องมาปรึกษาก็ด่ากราดคนแบบนี้ต่อให้เก่งแค่ไหนแต่คนจะไม่ค่อยอยากเข้าใกล้ครับลูกน้องเกรงกลัวแต่ไม่ได้รักลูกค้าไม่กล้าต่อรองพลังความแข็งกระด้างนี้แหละครับที่ไปขวางทางเงินเอาไว้ทำให้เงินที่ควรจะเข้ามาง่ายๆกลายเป็นเรื่องยากกลายเป็นต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นหลายเท่ากว่าจะได้เงินมาสักบาทอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตเพิ่มเติมนอกจากความนูนและความแข็งก็คือสีสันของเนินครับลองกางมือออกในที่สว่างๆแล้วสังเกตสีตรงโคนนิ้วโป้งดูครับถ้าคุณเห็นสีชมพูระเรื่อๆหรือสีแดงอ่อนๆกระจายตัวอยู่ทั่วเนินเหมือนสีของแก้มเด็กที่วิ่งเล่นมาเหนื่อยๆอันนี้คือสุดยอดครับแปลว่าเลือดลมของคุณสูบฉีดดีมากพลังงานความรักและความกระตือรือร้นของคุณกำลังพุ่งพล่านใครที่มีสีนี้บนมือเตรียมตัวรับข่าวดีเรื่องเงินหรือเรื่องงานได้เลยครับแต่ถ้าใครมองไปแล้วเห็นเป็นสีขาวซีดหรือสีเหลืองๆดูไม่มีชีวิตชีวาอันนี้แปลว่าคุณกำลังอยู่ในโหมดจำศีลครับคือทำอะไรก็เหนื่อยขี้เกียจไม่อยากคุยกับใครซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆเงินทองมันก็จะพลอยขี้เกียจวิ่งเข้าหาเราไปด้วยนะครับแล้วถ้ามันเป็นสีเขียวคล้ำหรือสีม่วงช้ำล่ะอันนี้ต้องระวังเรื่องอารมณ์ให้หนักเลยครับแปลว่าคุณกำลังโกรธใครอยู่หรือกำลังเก็บกดความโมโหเอาไว้ซึ่งพลังงานลบพวกนี้แหละครับที่จะไปไล่เงินไล่โชคลาภให้ออกเป็นจากตัวคุณแล้วทีนี้จะทำยังไงดีล่ะถ้าอยากให้เนินสุขกลับมาสวยเด้งมีสีเลือดฝาดดึงดูดซับเหมือนคนอื่นเขาข่าวดีที่สุดในโลกก็คือเนินสุขเป็นเนินที่ฟื้นฟูง่ายที่สุดในบรรดา5เนินเลยครับและผมมีเคล็ดลับง่ายๆที่คุณทำได้ตอนนี้เลยผมอยากให้คุณลองยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาแล้วใช้นิ้วโป้งของอีกข้างกดลงไปที่กลางเนินสุขครับกดลงไปให้ลึกพอประมาณแล้วเริ่มนวดวนเป็นวงกลมเบาๆครับนวดวนไปเรื่อยๆให้ทั่วทั้งเนินในขณะที่นวดให้คุณจินตนาการว่าคุณกำลังเติมพลังงานสีชมพูเข้าไปในเนินนี้คุณกำลังส่งความรักความขอบคุณเข้าไปที่ร่างกายของตัวเองทำแบบนี้สักวันละ 1-2 นาทีตอนทาครีมก่อนนอนก็ได้ครับการนวดแบบนี้ในทางกายภาพมันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดทำให้เนินที่เคยซีดกลับมามีเลือดฝาดทำให้กล้ามเนื้อที่เคยแข็งตึงกลับมายืดหยุ่นแต่ในทางจิตวิทยามันคือการบอกรักตัวเองครับมันคือการบอกร่างกายว่าขอบคุณนะที่เหนื่อยเพื่อฉันมาทั้งวันเชื่อไหมครับว่าถ้าคุณเริ่มกลับมามีความสุขกับตัวเองเมื่อไหร่สายตาคุณเริ่มเป็นประกายเมื่อไหร่เนินตรงนี้มันจะค่อยๆกลับมามีน้ำมีนวลขึ้นครับเนื้อที่เคยเหี่ยวจะเริ่มตึงขึ้นเส้นที่เคยยุ่งเหยิงจะเริ่มเป็นระเบียบและเมื่อนั้นแหละครับสัญญาณชีพทางการเงินของคุณก็จะเริ่มกลับมาเต้นแรงอีกครั้งผู้คนจะเริ่มอยากเข้าหาโอกาสดีๆจะเริ่มวิ่งเข้ามาชนคุณเองเหมือนดอกไม้ที่บานแล้วผึ้งก็บินมาตอมนั่นแหละครับดังนั้นการบ้านข้อแรกสำหรับวันนี้ลองถามตัวเองดูนะครับว่าครั้งสุดท้ายที่คุณตามใจตัวเองครั้งสุดท้ายที่คุณยิ้มกว้างๆแบบไม่หวงสวยหล่อคือเมื่อไหร่ถ้าจำไม่ได้แล้ววันนี้รีบไปทำเลยนะครับไปนวดมือให้ตัวเองไปกินของอร่อยๆไปเติมลมให้เนินสุขของคุณเพราะความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่สุดมันเริ่มต้นจากการที่คุณมีพลังที่จะมีความสุขครับตอนนี้ผมอยากชวนทุกคนขยับนิ้วขึ้นมาอีกนิดครับมาที่นิ้วที่เราใช้งานมันบ่อยที่สุดเวลาที่เราต้องการชี้เฉพาะเจาะจงอะไรบางอย่างหรือเวลาที่เราต้องการสั่งการใครสักคนนั่นคือนิ้วชี้ครับผมอยากให้คุณลองยกนิ้วชี้ของคุณขึ้นมาดูเล่นๆสักนิดครับในทางภาษากายนิ้วชี้คือตัวแทนของอำนาจครับ
เวลาเราเห็นรูปปั้นของกษัตริย์หรือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในอดีตมักจะมีการยกนิ้วชี้ขึ้นฟ้าหรือชี้ไปข้างหน้าเพื่อแสดงถึงวิสัยทัศน์และการออกคำสั่งดังนั้นพื้นที่ที่อยู่ใต้โคนนิ้วชี้จึงเป็นพื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากในทางหัตถศาสตร์ครับมันคือบัลลังก์ที่บอกว่าในชาตินี้คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้เล่นหรือผู้คุมเกมก่อนที่เราจะก้มลงไปจิ้มดูเนินผมอยากชวนคุณเล่นเกมจินตนาการสนุกๆเพื่อเช็คระดับพลังงานในตัวคุณกันก่อนครับลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะครับสมมุติว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงวันคุณกำลังยืนอยู่หน้าออฟฟิศกับกลุ่มเพื่อนร่วมงานประมาณ 5-6 คนแดดกำลังร้อนเปรี้ยงทุกคนหิวจนท้องร้องจอกๆแต่ปัญหาก็คือยังไม่มีใครตัดสินใจได้ว่าจะกินอะไรดีบรรยากาศเริ่มอึมครึมมีคนถามขึ้นมาว่ากินอะไรดีอีกคนก็ตอบว่าอะไรก็ได้อีกคนก็บ่นว่าร้อนน่ะร้านไหนก็ได้เร็วๆเถอะแต่ก็ไม่มีใครกล้าฟันธงทุกคนเกียงกันไปมาเพราะกลัวว่าเลือกร้านแล้วเพื่อนจะไม่ชอบกลัวโดนด่าในวินาทีที่น่าอึดอัดนั้นจู่ๆก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มพูดแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ดังฟังชัดว่าเฮ้ ไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงหัวมุมกันวันนี้อยากกินต้มยำเดี๋ยวเลี้ยงน้ำไปเร็วเชื่อไหมครับว่าทันทีที่ประโยคนี้จบลงความวุ่นวายทั้งหมดสงบลงทันทีทุกคนเหมือนถูกสะกดจิตให้เดินตามเพื่อนคนนั้นไปอย่างว่าง่ายไม่มีการโต้เถียงไม่มีการเกี่ยงงอนทุกคนรู้สึกโล่งใจที่มีคนตัดสินใจแทนคุณเคยเป็นเพื่อนคนนั้นไหมครับหรือคุณเป็นคนที่เดินตามต้อยๆไปกินก๋วยเตี๋ยวพลังงานของเพื่อนคนนั้นแหละครับคือพลังงานของเนินพฤหัสหรือ Mount of Jupiter ที่ซ่อนอยู่ใต้โคนนิ้วชี้ครับดาวพฤหัสในทางดาราศาสตร์คือพี่ใหญ่ครับเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะแผ่รังสีปกคลุมดาวดวงอื่นดังนั้นพื้นที่ใต้นิ้วชี้จึงเป็นพื้นที่ที่เก็บความทะเยอทะยานความมั่นใจและสัญชาตญาณความเป็นผู้นำของคุณเอาไว้ทีนี้ลืมตาขึ้นมาครับกางมือออกหงายฝ่ามือรับแสงแล้วเราจะมาเช็คบัลลังก์ของคุณกันลองใช้นิ้วโป้งของอีกมือค่อยๆลูบไล้เนินตรงโคนนิ้วชี้ดูครับลูบเบาๆแล้วลองกดลงไปดูถ้าใครที่ลูบไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ตรงนี้มันนูนขึ้นมาเป็นลูกระนาดเลยมันเป็นเนินเนื้อที่แน่นปึ๊กกดลงไปแล้วรู้สึกแข็งแรงไม่ยุบยวบยาบเหมือนฟองน้ำแต่เหมือนกดลงไปบนกล้ามเนื้อที่ฟิตเปรี้ยยินดีด้วยครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านประธานล่วงหน้าเลยครับคนที่มีเนินพฤหัสเด่นชัดแบบนี้คือคนที่มี DNA ของความเป็นนายคนอยู่ในสายเลือดครับคุณไม่ได้รวยจากการใช้แรงงานแบกหามแต่คุณจะรวยจากการบริหารและการตัดสินใจครับลองสังเกตตัวเองดูนะครับตั้งแต่สมัยเรียนเวลาทำงานกลุ่มใครเป็นคนแบ่งงานเพื่อนใครเป็นคนถือไมค์ออกไปพรีเซนต์หน้าห้องใช่คุณหรือเปล่าหรือเวลาที่บ้านมีปัญหาใครเป็นคนทุบโต๊ะสรุปว่าต้องแก้ปัญหายังไงคนที่มีเนินพฤหัสสวยๆมักจะมีสิ่งที่เรียกว่าบารมีครับคือไม่ต้องตะโกนด่าลูกน้องแค่เดินเข้ามาเงียบๆลูกน้องก็เกรงใจแล้วแค่มองตาคนก็รู้ว่าคนนี้เอาจริงไม่ใช่คนเล่นๆเงินทองของคนกลุ่มนี้จะไหลมาเทมาตามระดับความรับผิดชอบครับยิ่งคุณกล้าแบกรับความเสี่ยงยิ่งคุณกล้าตัดสินใจในเรื่องยากๆที่คนอื่นไม่กล้าทำผลตอบแทนที่คุณได้ก็จะยิ่งมหาศาลนอกจากความนูนแล้วลองสังเกตสัญลักษณ์บนเนินด้วยครับถ้าบนเนินพฤหัสของคุณมีเส้นขีดเฉียงๆขึ้นไปหานิ้วชี้เหมือนกิ่งไม้ที่พยายามจะโตขึ้นฟ้าเส้นนั้นเขาเรียกว่าเส้นทะเยอทะยานครับใครมีเส้นนี้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ครับคุณมีความกระหายที่จะเก่งขึ้นรวยขึ้นดีขึ้นตลอดเวลาถ้าเป็นพนักงานบริษัทคุณก็จะไม่ยอมเป็นแค่พนักงานธรรมดาแต่คุณจะมองไปที่เก้าอี้ผู้จัดการตั้งแต่วันแรกที่เริ่มงานเลยทีเดียวพลังความทะเยอทะยานนี่แหละครับคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งหรือถ้าใครมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆอยู่บนเนินพฤหัสลองเพ่งดูดีๆแล้วครับบางทีมันอาจจะจางๆสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนี้ถือว่าเป็นยันกันภัยชั้นเลิศเลยครับในทางลายมือมันหมายถึงครูบาอาจารย์ครับแปลว่าคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดีมากเหมาะที่จะเป็นผู้ให้ความรู้เป็นที่ปรึกษาหรือเป็นโค้ชและสี่เหลี่ยมนี้จะคอยคุ้มครองคุณไม่ให้เสียชื่อเสียงไม่ให้ใครมาเลื่อยขาเก้าอี้คุณได้ง่ายๆใครมีสัญลักษณ์นี้ทำอาชีพเกี่ยวกับการสอนการพูด
การให้คำปรึกษาจะรุ่งและรวยมากครับแต่เดี๋ยวก่อนครับผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนที่กำลังฟังอยู่แล้วลูบไปที่ใต้นิ้วชี้ตัวเองด้วยความหวังแต่กลับพบความจริงที่น่าตกใจว่าเอ้าเฮ้ยทำไมใต้นิ้วชี้เรามันแบนราบเป็นรันเวย์สนามบินเลยหรือบางคนหนักกว่านั้นคือมันยุบลงไปเป็นแอ่งกระทะเลยกดลงไปเจอกระดูกแข็งๆไม่มีเนื้อมาหุ้มเลยใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจว่าชาตินี้เราจะไม่มีวาสนาเป็นเจ้าคนนายคนหรือจะต้องเป็นลูกน้องเขาไปตลอดชีวิตการที่เนินพฤหัสของคุณแฟบแบนไม่ได้แปลว่าคุณไม่เก่งนะครับแต่มันแปลว่าสไตล์ความรวยของคุณมันไม่ได้มาจากการใช้อำนาจครับลองนึกภาพตามผมนะครับในสงครามมีแม่ทัพที่ขี่ม้าถือดาบอยู่ข้างหน้าคอยตะโกนสั่งบุกนั่นคือคนเนินนูนแต่ในกระโจมบัญชาการข้างหลังแนวรบจะมีกุนซือหรือเสนาธิการที่นั่งดูแผนที่คอยวางแผนเงียบๆคนนี้ไม่ต้องออกไปตากแดดตากลมไม่ต้องเสี่ยงตายแต่ความฉลาดของเขาคือสิ่งที่ทำให้กองทัพชนะคนที่มีเนินพฤหัสแฟบมักจะเป็นคนประเภทนี้ครับคือยอดขุนพลหรือ the best supporter คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบหน้างานไม่ชอบความกดดันที่ต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่นคุณเกลียดความขัดแย้งคุณไม่ชอบที่จะต้องไปชี้นิ้วสั่งใครให้ทำโน่นทำนี่คุณมีความสุขกับการได้ทำงานในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุดแบบเงียบๆหรือเป็นคนที่คอยซัพพอร์ตอยู่เบื้องหลังความสำเร็จคนกลุ่มนี้รวยได้ไหมรวยได้แน่นอนครับและรวยมากด้วยแต่รวยในฐานะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านหรือมือขวาของผู้มีอิทธิพลครับคุณไม่จำเป็นต้องเป็นพระเอกที่ยืนหน้าเวทีให้ไฟส่องหน้าแต่คุณคือผู้กำกับที่ขาดไม่ได้คุณคือคนที่เจ้านายขาดไม่ได้คุณคือมันสมองขององค์กรดังนั้นถ้าเนินคุณแฟบอย่าพยายามฝืนไปเป็นผู้นำแบบเผด็จการครับคุณจะเครียดและทำได้ไม่ดีให้หาทางรวยจากการเป็นผู้รู้จริงหรือ specialist แทนครับแล้วคุณจะมีความสุขกว่ามากแต่ขอเตือนนิดนึงครับสำหรับคนที่เนินสูงปรี๊ดมีใครไหมครับที่เนินใต้นิ้วชี้มันนูนเวอร์วังอลังการมากนูนจนล้นมาเบียดนิ้วกลางแข็งโป๊กกดไม่ลงเลยอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับให้ลองนึกถึงภาพเจ้านายที่เดินเข้ามาในออฟฟิศปุ๊บบรรยากาศมาคุทันทีลูกน้องก้มหน้าหลบตาไม่มีใครกล้าสบตาและไม่มีใครกล้าเสนอความเห็นเพราะกลัวโดนด่าถ้าเนินมันสูงเกินไปพลังอำนาจมันจะกลายเป็นความบ้าอำนาจหรืออีโก้ครับคุณอาจจะหาเงินได้เยอะมากจากการสั่งการแต่คุณอาจจะไม่เหลือใครเลยในวันที่คุณล้มเพราะความแข็งกร้าวของคุณเองความเชื่อมั่นในตัวเองที่มากเกินไปจนไม่ฟังใครอาจจะทำให้คุณตัดสินใจพลาดครั้งใหญ่ได้ดังนั้นถ้าใครรู้ตัวว่าเนินนี้สูงปรี๊ดลองลดความแข็งลงนิดหนึ่งนะครับฝึกฟังคนอื่นให้มากขึ้นฝึกถามลูกน้องว่าคิดยังไงบ้างแทนที่จะสั่งอย่างเดียวแล้วเงินทองและบริวารจะอยู่กับคุณนานขึ้นครับทีนี้คำถามสำคัญคือถ้าเราอยากรวยสายบอสแต่เนินเรามันแฟบเหลือเกินทำไงดีพี่คะหนูไม่อยากเป็นแค่ซัพพอร์เตอร์หนูอยากเป็นเจ้าของกิจการหนูอยากมีความมั่นใจในการตัดสินใจมากกว่านี้ข่าวดีที่สุดที่ผมจะบอกก็คือเนินพฤหัสเป็นเนินที่สร้างขึ้นได้ครับและวิธีสร้างเนินพฤหัสมันง่ายจนน่าตกใจแต่มันต้องใช้ความกล้าครับวิธีแก้เคล็ดแบบจิตวิทยาคือการเปลี่ยนนิ้วชี้ของคุณครับลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันดูก่อนครับจำเรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวตอนต้นรายการได้ไหมครับครั้งหน้าที่ไปกินข้าวกับเพื่อนหรือกับแฟนแล้วเขาถามว่ากินไรดีจากที่เคยตอบติดปากว่าอะไรก็ได้วันนี้ลองเปลี่ยนครับลองกลั้นใจชี้ไปที่เมนูแล้วพูดว่าวันนี้กินร้านนี้กันน่าลองดีหรือวันนี้ฉันอยากกินส้มตำไปกินกันหรือเวลาประชุมงานลองยกมือเสนอความคิดเห็นดูสักครั้งแม้ว่าเสียงจะสั่นๆแม้ว่าใจจะเต้นรัวๆก็ตามหรือถ้าอยู่บ้านลองเป็นคนตัดสินใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นวันนี้จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนวันนี้จะจัดบ้านใหม่เชื่อไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณกล้าตัดสินใจและกล้ารับผิดชอบผลของการตัดสินใจนั้นสมองคุณจะหลั่งสารเคมีแห่งความมั่นใจออกมาและกล้ามเนื้อเล็กๆที่โคนนิ้วชี้มันจะค่อยๆทำงานและขยายตัวขึ้นครับมันอาจจะฟังดูเหลือเชื่อนะแต่ลองทำดูสัก3 เดือนครับเลิกพูดคำว่าอะไรก็ได้แล้วหัดพูดคำว่าเอาอันนี้กันครับแล้วกลับมาดูลายมือตัวเองใหม่คุณอาจจะตกใจว่าเฮ้ภูเขาลูกนี้มันงอกขึ้นมาได้ไงอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ช่วยเสริมพลังเนินพฤหัสได้ดีมากคือการสวมแหวนครับ
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจขี้เกรงใจคนอื่นมากเกินไปลองหาแหวนมาใส่ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายดูครับแหวนจะช่วยเตือนสติเราทุกครั้งที่เรามองมือตัวเองมันจะช่วยกระตุ้นพลังงานของดาวพฤหัสทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเองมากขึ้นจะเป็นแหวนทองแหวนเงินหรือแหวนหยกก็ได้ครับขอแค่ให้ใส่แล้วเรารู้สึกมั่นใจสรุปง่ายๆสำหรับพาร์ทนี้นะครับเนินคฤหัสถ์คือเนินที่บอกว่าคุณจะรวยจากการเป็นผู้นำหรือผู้ตามถ้าเนินคุณนูนคุณคือแม่ทัพจงใช้ความกล้าหาญของคุณพาคนอื่นไปสู่ความสำเร็จแล้วเงินจะตามมาถ้าเนินคุณแฟบคุณคือขุนพลคู่ใจจงใช้ความละเอียดรอบคอบและความเชี่ยวชาญของคุณสนับสนุนทีมแล้วเงินจะตามมาและถ้าเนินคุณสูงเกินไปคุณคือราชาที่ต้องหัดฟังเสียงประชาชนครับไม่มีเนินไหนดีกว่าเนินไหนมีแต่เนินที่เหมาะกับจริตของคุณที่สุดขอแค่คุณรู้ว่าตัวเองเป็นใครและใช้จุดแข็งนั้นให้ถูกที่ความรวยก็หนีไปไหนไม่รอดหรอกครับหลังจากที่เราดูเรื่องเสน่ห์ความรักที่นิ้วโป้งและเรื่องอำนาจบารมีที่นิ้วชี้กันไปแล้วคราวนี้เราจะขยับมาที่จุดศูนย์กลางของฝ่ามือครับมาที่นิ้วที่ยาวที่สุดโดดเด่นที่สุดและตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางเหมือนเสาหลักของชีวิตนั่นคือนิ้วกลางครับหลายคนอาจจะรู้สึกเฉยๆกับนิ้วกลางหรือบางคนอาจจะนึกถึงความหมายในแง่ลบเวลาเราชูนิ้วนี้ให้ใครแต่ในทางโหราศาสตร์และหัตถศาสตร์นิ้วกลางคือตัวแทนของดาวเสาร์ครับฟังชื่อดาวเสาร์แล้วรู้สึกยังไงครับรู้สึกถึงความหนักแน่นความเก่าแก่ความขลังหรือบางคนอาจจะรู้สึกถึงความเครียดความวิตกกังวลใช่ครับดาวเสาร์คือตัวแทนของการเวลาความอดทนและกรรมเก่าครับฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับแต่ในมุมมองของความมั่งคั่งพื้นที่ใต้โคนนิ้วกลางหรือเนินเสานี้คือจุดที่สำคัญที่สุดที่จะตอบคำถามว่าชีวิตนี้คุณจะมีทรัพย์สินเป็นชิ้นเป็นอันไหมหรือบั้นปลายชีวิตคุณจะสบายหรือต้องทำงานจนวันตายผมอยากชวนคุณเล่นเกมจินตนาการอีกสักรอบครับเพื่อให้เข้าถึงพลังงานของเนินเสาจริงๆลองหลับตาแล้วนึกภาพคุณปู่หรือคุณตาคนหนึ่งครับแกเป็นชายชราที่ดูใจดีนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกหน้าบ้านไม้สักหลังใหญ่บนที่ดินกว้างสุดลูกหูลูกตามีสวนผลไม้มีบ่อปลาแกนั่งจิบชาสบายๆมองดูลูกหลานวิ่งเล่นลมพัดเย็นๆแกไม่ต้องรีบตื่นเช้าไปตอกบัตรเหมือนคนหนุ่มสาวไม่ต้องมานั่งเครียดเรื่องยอดขายรายเดือนไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้เศรษฐกิจจะเป็นยังไงหรือหุ้นจะตกไหมเพราะแกมีค่าเช่าที่มีเงินปันผลและมีดอกเบี้ยไหลเข้าบัญชีทุกเดือนแบบอัตโนมัติแกมีทรัพย์สินที่ทำงานแทนแกครับความรู้สึกนิ่งสงบและมั่นคงแบบนี้แหละครับคือนิยามของคำว่าเสือนอนกินและนี่คือพลังงานที่คุณต้องตามหาที่เนินเสาครับทีนี้ลืมตาขึ้นมาครับแล้วเพ่งสายตาไปที่โคนนิ้วกลางของคุณเนินเสานี้จะมีความพิเศษกว่าเนินอื่นๆนิดนึงครับคือโดยธรรมชาติของคนส่วนใหญ่เนินตรงนี้มักจะไม่ค่อยนูนครับมันมักจะราบเรียบไปกับฝ่ามือหรือบางคนอาจจะมีเส้นพาดผ่านเฉยๆดังนั้นวิธีเช็คที่ดีที่สุดคือการใช้นิ้วโป้งกดลงไปดูครับสัมผัสที่คุณต้องการจากเนินเสาไม่ใช่ความนูนเป่งเหมือนลูกโป่งนะครับถ้านูนเกินไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่เราต้องการคือความเต็มครับคือพอลูบผ่านไปแล้วมันไม่บุ๋มลงไปเป็นหลุมมันมีความเสมอภาคกับเนินข้างๆเนื้อต้องแน่นต้องตึงไม่เหลวถ้าใครกดลงไปแล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันเต็มดีฮะมันแน่นๆสู้มือเหมือนกดลงไปบนเบาะหนังราคาแพงยินดีด้วยครับคุณคือคนที่มีดวงเศรษฐีที่ดินหรือนักลงทุนระยะยาวครับเนินเสาที่สมบูรณ์แบบบอกถึงคนที่มีความอดทนสูงมากครับคุณเป็นคนรู้จักรอคอยความสำเร็จไม่ใช่คนฉาบฉวยที่อยากรวยทางลัดคุณเข้าใจคำว่าดอกเบี้ยทบต้นดีกว่าใครคุณคือคนที่ยอมลำบากวันนี้เพื่อที่จะสบายในวันหน้าคนกลุ่มนี้มักจะรวยจากอสังหาริมทรัพย์ครับบ้านที่ดินคอนโดปล่อยเช่าหรือถ้าเล่นหุ้นก็จะเป็นสาย VI Value Investor ที่ถือยาวกินปันผลไม่ใช่สาย Day Trade ที่เฝ้าหน้าจอเงินของคุณคือเงินเย็นครับมันอาจจะไม่ได้หวือหวาเข้ามาทีละ100 ล้านในวันเดียวแต่มันจะเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาทุกเดือนและที่สำคัญคือมันอยู่กับคุณนานครับคนที่มีเนินเสาสวยคือคนที่เก็บเงินอยู่ครับต่อให้หาได้น้อยก็มีเหลือเก็บแต่ถ้าเนินเสาเสียต่อให้หาได้100 ล้านก็หมด100 ล้านครับดังนั้นเนินนี้คือตู้เซฟของชีวิตคุณครับแต่ทีนี้
ความจริงที่โหดร้ายก็คือ คนส่วนใหญ่รวมถึงผมในบางช่วงชีวิต มักจะเจอปัญหาว่าเนินเสามันแฟบหรือยุบลงไปเป็นร่องครับ ลองกดดูสิครับ ถ้ากดลงไปแล้วรู้สึกว่ามันบุ๋มลงไปเหมือนร่องน้ำหรือเนื้อตรงนี้บางจนเจอกระดูกมันแปลว่าอะไร ลองนึกภาพคืนวันที่ฝนตกหนัก คุณนอนอยู่บนเตียง แล้วจู่ๆก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะมีความคิดแวบเข้ามาในหัวว่า เฮ้ ถ้าพรุ่งนี้บริษัทเจ๊ง เราจะเอาเงินที่ไหนผ่อนบ้าน ถ้าเดือนหน้าเราป่วยทำงานไม่ได้ ใครจะจ่ายค่าเทอมลูก นี่เราทำงานมา10 ปีแล้วทำไมไม่มีเงินเก็บเป็นก้อนสักที ความรู้สึกหน่วงในใจ ความกังวลลึกๆที่กัดกินใจแบบนี้แหละครับ คืออาการของเนินเสาแฟบในทางจิตวิทยา มันสะท้อนถึงความไม่มั่นคงในรากฐานครับ คนที่มีเนินเสายุบตัวมักจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน หรือหาเงินเก่งนะ แต่มีรูรั่วตลอด ได้เงินก้อนมาปุ๊บ รถก็เสีย ได้โบนัสมาปุ๊บ ญาติก็ป่วย มีเรื่องให้ต้องควักจ่ายออกไปจนเกลี้ยงกระเป๋า เหมือนตู้เซฟมันก้นรั่วนะครับ แล้วถ้าเนินเสานูนเกินไปล่ะ มีใครไหมครับที่โคนนิ้วกลางนูนเด่นขึ้นมาชัดเจนมาก นูนกว่านิ้วอื่นเลย แข็งโป๊กด้วย อันนี้ต้องระวังให้มากๆนะครับ เพราะดาวเสาร์ถ้ามีพลังมากเกินไป มันจะกลายเป็นความตระหนี่และความโดดเดี่ยวครับ ลองนึกภาพเศรษฐีขี้งกในละครที่รวยล้นฟ้า มีทองเต็มตุ่ม แต่ใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆนั่งกินข้าวคลุกน้ำปลาคนเดียวในบ้านหลังใหญ่ ไม่ยอมใช้เงิน ไม่ยอมแบ่งปันใคร ระแวงว่าคนจะมาขโมยเงินตลอดเวลา และสุดท้ายก็ไม่มีใครคบ คนที่มีเนินเสาสูงเกินไป มักจะเป็นคนจริงจังกับชีวิตมากเกินเหตุครับ ไม่รู้จักคำว่าความสุข ชอบแบกโลก ชอบเก็บตัว และมองโลกในแง่ร้าย รวยไหม รวยครับ แต่เป็นความรวยที่เหงาจับใจ ดังนั้นถ้าใครนูนเกินไป ต้องหัดใช้เงินซื้อความสุขบ้างนะครับ พาตัวเองออกมาเจอผู้คนบ้าง อย่าให้เงินเป็นเจ้านายเราครับ ทีนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อพูดถึงเนินเสาคือ เส้นวาสนาครับ ลองกางมือออกและสังเกตดูนะครับว่า มีเส้นแนวตั้งเส้นไหนไหมที่พุ่งขึ้นมาจากกลางฝ่ามือ หรือจากข้อมือ แล้ววิ่งตรงดิ่งไปหาโคนนิ้วกลาง เส้นนี้แหละครับคือทางด่วนของเงินหรือเสาหลักของชีวิตครับ ถ้าใครมีเส้นวาสนาที่คมชัดลึก ยาวสวยพุ่งไปถึงโคนนิ้วกลางโดยไม่ขาดตอน โอ้โหนี่คือสุดยอดครับ แปลว่าคุณมีโกหรือเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมาก ลองนึกภาพรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งบนรางตรงดิ่งสู่สถานีปลายทางครับ ชีวิตคุณเป็นแบบนั้นเลย คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อทำอะไร คุณมีความมุ่งมั่น กัดไม่ปล่อย และความสำเร็จของคุณมันถูกปูทางไว้แล้ว ขอแค่เดินไปตามทางนั้น ยังไงก็ถึงเส้นชัย ยังไงก็รวย คนแบบนี้มักจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเร็ว หรือทำธุรกิจก็เติบโตมั่นคง เป็นเสาหลักของครอบครัวที่พึ่งพาได้ แต่ถ้าใครไม่มีเส้นวาสนา หรือเส้นมันขาดหายยึกยือเหมือนรอยตีนกา อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ไม่ได้แปลว่าคุณอาภัพหรือจะไม่มีวันรวย แต่มันแปลว่าชีวิตคุณคือนักผจญภัยครับลองนึกภาพคนขับรถออฟโรดที่ไม่มีถนนลาดยางให้วิ่ง ต้องบุกป่าฝ่าดง ต้องหาทางเอาเอง คุณอาจจะไม่มีเป้าหมายระยะยาวที่แน่นอน วันนี้อยากทำอันนี้ พรุ่งนี้อยากทำอันนั้น เปลี่ยนงานบ่อย ย้ายที่อยู่บ่อย เดี๋ยวขายของออนไลน์ เดี๋ยวไปเปิดร้านกาแฟ เดี๋ยวไปเล่นหุ้น ชีวิตแบบนี้มันก็ตื่นเต้นดีครับ ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะ แต่ในเรื่องความรวยมันอาจจะทำให้เราสร้างตึกไม่เสร็จสักที เพราะมัวแต่รื้อฐานรากใหม่ตลอดเวลา เงินที่ควรจะงอกเงยมันก็เลยสะดุดครับ แล้วถ้าเราอยากเป็นเสือนอนกิน อยากมีทรัพย์สินมั่นคง แต่เนินเสาเรามันแฟบ เส้นวาสนาก็ไม่มี จะทำยังไงดี พี่คะหนูไม่อยากทำงานจนหลังขดหลังแข็งไปจนตาย หนูอยากมี Passive Income บ้าง ต้องไปสักลายมือไหม ไม่ต้องเจ็บตัวขนาดนั้นครับ เพราะดาวเสาร์คือตัวแทนของวินัยครับ วิธีแก้เคล็ดเนินเสาร์ที่ได้ผลที่สุด คือการฝืนใจตัวเองครับ ผมมี 2 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยถมเนินเสาของคุณให้เต็มขึ้นมาได้ครับ วิธีที่ 1 สร้างระบบตู้เซฟล่องหน คนเนินเสาแฟบมักจะแพ้ใจตัวเองครับ เห็นของเซลล์ก็พุ่งใส่ เห็นของกินก็ต้องจัด เงินอยู่ในมือแล้วมันร้อน ดังนั้นอย่าเชื่อใจตัวเองครับ ให้ใช้ระบบช่วย ลองตั้งโอนเงินอัตโนมัติเข้าบัญชีฝากประจำหรือกองทุนรวม หรือซื้อทองออมทุกวันที่เงินเดือนออก ตัดไปเลย 10% หรือ 20% ให้มันหายไปจากบัญชีใช้จ่ายเลยทำให้เหมือนเงินก้อนนั้นไม่มีตัวตน เชื่อไหมครับว่าการทำแบบนี้คือการสร้างพลังงานของดาวเสาร์ครับ ทุกเดือนที่คุณเห็นตัวเลขในบัญชีเงินเก็บมันงอกเงยขึ้นแม้จะทีละนิด
ความรู้สึกมั่นคงในใจคุณจะค่อยๆก่อตัวขึ้นครับความกังวลว่าจะไม่มีกินตอนแก่จะค่อยๆหายไปและเมื่อความกังวลหายไปเนินเสาของคุณจะเริ่มเต็มตื้นขึ้นมาเองครับวิธีที่ 2 การทำสมาธิแบบ grounding หรือเชื่อมต่อกับดินดาวเสาร์คือธาตุดินครับคือความหนักแน่นสำหรับคนที่ใจลอยเปลี่ยนใจง่ายหรือขี้กังวลลองฝึกทำสมาธิง่ายๆแบบนี้ครับให้คุณถอดรองเท้าแล้วออกไปเดินเท้าเปล่าบนหญ้าหรือบนดินทรายในขณะที่เดินให้จินตนาการว่ามีรากไม้งอกออกจากฝ่าเท้าของคุณยังลึกลงไปในพื้นโลกดึงพลังงานความมั่นคงจากธรณีขึ้นมาหรือถ้าใครไม่สะดวกเดินให้ลองฝึกทำนิ้วแบบชุนิมุตราครับคือการเอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางมาแตะกันเบาๆเป็นวงกลมนิ้วอื่นเหยียดตรงทำแบบนี้ค้างไว้สักวันละ 5-10 นาทีขณะนั่งนิ่งๆท่านี้ในทางโยคะเชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นพลังงานแห่งความอดทนความมีวินัยและความมั่นคงทางจิตใจครับจำไว้นะครับเนินพฤหัสหรือนิ้วชี้คือคนหาเงินเก่งแต่เนินเสาหรือนิ้วกลางคือคนที่รักษาเงินนั้นไว้ได้ถ้าหาเก่งแต่เก็บไม่อยู่สุดท้ายก็เท่ากับศูนย์ครับความรวยที่แท้จริงไม่ได้วัดกันว่าคุณขับรถอะไรหรือใส่แบรนด์เนมยี่ห้อไหนแต่วัดกันว่าถ้าพรุ่งนี้คุณหยุดทำงานคุณจะอยู่รอดไปได้อีกกี่ปีนั่นคือคำถามที่เนินเสากำลังถามคุณอยู่ครับดังนั้นวันนี้ลองกลับไปเช็คตู้เซฟใต้นิ้วกลางของคุณให้ดีนะครับว่าประตูปิดสนิทดีหรือเปล่าถ้ายังไม่สนิทก็เริ่มซ่อมแซมมันซะตั้งแต่วันนี้โดยการออมเงินบาทแรกและสร้างวินัยเรื่องแรกให้สำเร็จเพราะเสือนอนกินไม่ได้เกิดมาแล้วรวยเลยแต่รวยเพราะรู้จักสะสมในวันที่ยังมีแรงครับหลังจากที่เราผ่านความหนักแน่นจริงจังและเคร่งเครียดจากเนินเสานิ้วกลางมาแล้วตอนนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่โซนที่สว่างไสวและร้อนแรงที่สุดบนฝ่ามือกันครับขยับนิ้วนางของคุณรอไว้เลยครับใช่ครับนิ้วนางนิ้วที่เราเอาไว้สวมแหวนแต่งงานนั่นแหละครับคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนทั่วโลกถึงสวมแหวนแต่งงานที่นิ้วนางข้างซ้ายเพราะชาวกรีกโบราณเขาเชื่อว่ามีเส้นเลือดเส้นหนึ่งที่วิ่งตรงจากนิ้วนางเข้าสู่หัวใจครับเขาเรียกมันว่า Vena Amoris หรือ Vein of Love แต่ในทางหัตถศาสตร์พื้นที่ใต้โคนนิ้วนางหรือเนินอาทิตย์ Mount of Apollo นี้มันไม่ได้บอกแค่เรื่องความรักโรแมนติกนะครับแต่มันบอกถึงสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงครับมันคือเนินแห่งความสำเร็จที่หอมหวานมันคือเนินแห่งชื่อเสียงและที่ทุกคนชอบที่สุดมันคือเนินแห่งโชคลาภแบบฟลุกๆครับถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนินพฤหัสนิ้วชี้คือแม่ทัพที่เก่งกาจเนินเสานิ้วกลางคือเศรษฐีที่ดินที่ขยันขันแข็งแต่เนินอาทิตย์นิ้วนางคือซุปเปอร์สตาร์ครับลองหลับตาจินตนาการภาพนี้นะครับสมมุติว่ามีการประกวดร้องเพลงเวทีระดับประเทศมีผู้เข้าแข่งขัน2 คนคนที่1ฝึกร้องเพลงมา10 ปีเทคนิคเป๊ะมากเสียงไม่มีเพี้ยนเลยขยันซ้อมทุกวันนี่คือคนเนินเสาทำงานแต่คนที่2อาจจะร้องเพี้ยนนิดๆเต้นผิดหน่อยๆแต่พอเขาก้าวขาขึ้นเวทีปุ๊บแสงไฟสปอตไลท์สาดส่องลงมาคนดูทั้งหอกรี๊ดสลบเขามีเสน่ห์บางอย่างที่ละสายตาไม่ได้เขามีออร่าที่ทำให้คนอยากโหวตให้สุดท้ายคนที่2ได้แชมป์และได้เซ็นสัญญาเป็นดาราความรู้สึกไม่แฟร์แบบนี้แหละครับคือพลังของเนินอาทิตย์มันคือพลังที่ทำให้คนคนหนึ่งโดดเด่นขึ้นมาจากฝูงชนมันคือพลังที่เปลี่ยนก้อนหินให้กลายเป็นทองคำครับทีนี้ลืมตาขึ้นแล้วรีบก้มลงดูโคนนิ้วนางของคุณด่วนๆเลยครับเนินอาทิตย์ที่ดีต้องมีลักษณะยังไงเนินนี้ต่างจากเนินเสานะครับเนินเสาเราต้องการแค่ความเต็มแต่เนินอาทิตย์เราต้องการความนูนสวยและความใสครับลองใช้นิ้วโป้งลูบดูครับถ้าคุณสัมผัสได้ถึงความนูนที่กลมกลึงรับกับโคนนิ้วนางได้พอดีและที่สำคัญลองสังเกตสีครับถ้าเนินตรงนี้มีสีชมพูระเรื่อหรือดูสว่างกว่าจุดอื่นบนมือยินดีด้วยครับคุณคือคนที่มีดวงเฮงยืนหนึ่งหรือลัคกี้สตาร์ครับคนกลุ่มนี้ชีวิตมักจะมีทางลัดเสมอครับคุณเคยเห็นเพื่อนที่อ่านหนังสือนิดเดียวแต่สอบได้ท็อปไหมครับหรือเพื่อนที่ซื้อหวยใบเดียวแบบงงๆแล้วดันถูกรางวัลที่
หรือคนที่ถ่ายคลิปเล่นๆลง TikTok แล้วตื่นมากลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืน นั่นแหละครับคืออิทธิพลของเนินอาทิตย์ครับ เงินของคุณไม่ได้มาจากค่าแรงรายวันครับ แต่มาจากมูลค่าที่คุณสร้างขึ้น ถ้าคุณทำธุรกิจ คุณจะเป็นคนที่มีแบรนด์แข็งแกร่งมาก จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถ้าคุณเป็นศิลปิน คุณจะเป็นศิลปินระดับโลกที่ขายรูปได้เป็นล้าน ไม่ใช่ศิลปินไส้แห้ง เพราะเนินอาทิตย์คือตัวแทนของศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ และการได้รับการยอมรับครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับไฮไลท์ของเนินอาทิตย์ไม่ได้อยู่ที่ความนูนอย่างเดียว แต่อยู่ที่เส้นอาทิตย์ครับ ลองเพ่งมองดีๆนะครับ มีเส้นแนวตั้งเส้นไหนไหมที่พุ่งขึ้นมาหาโคนนิ้วนาง เส้นนี้สำคัญมากนะครับ บางคนเรียกมันว่าเส้นความสำเร็จหรือเส้นชื่อเสียง ถ้าใครมีเส้นนี้ยาวสวย ชัดเจนตั้งแต่กลางฝ่ามือขึ้นไป แปลว่าคุณจะดังและรวยตั้งแต่อายุน้อยครับ หยิบจับอะไรก็สำเร็จง่าย มีคนคอยสนับสนุนตลอดทาง ถ้าใครเส้นสั้นๆเพิ่งเกิดตอนปลาย แปลว่ามาช้าแต่มาชัวร์ครับบั้นปลายชีวิตคุณจะมีชื่อเสียงและมีความสุขมาก ถ้าใครมีรูปดาวหรือดอกจันโอ้โห อันนี้ต้องจุดพลุฉลองเลยครับ สัญลักษณ์ดาวบนเนินอาทิตย์คือเครื่องหมายของความรวยแบบระเบิดเถิดเทิงครับ มักจะเจอในมือของมหาเศรษฐีที่รวยจากการเสี่ยงโชค หรือดาราฮอลลีวูดครับ ใครมีดาวเตรียมตัวรับโชคก้อนโตได้เลย แต่ความจริงก็คือ คนส่วนใหญ่มักจะมองมือตัวเองแล้วถอนหายใจ เพราะเนินอาทิตย์มันแฟบหรือไม่มีเส้นอาทิตย์เลยพี่คะ หนูไม่มีเส้นเลย แปลว่าชีวิตนี้หนูจะไม่มีวันดัง ไม่มีวันรวยใช่ไหมคะ แปลว่าหนูซื้อหวยก็คงโดนกินเรียบใช่ไหมคะ ใจเย็นๆนะครับ ฟังผมให้ดี การที่เนินอาทิตย์แฟบหรือไม่มีเส้นอาทิตย์ ไม่ได้แปลว่าคุณอาภัพอับโชค แต่มันแปลว่า คุณคืออันซังฮีโร่หรือผู้ปิดทองหลังพระครับ คุณอาจจะเป็นคนเก่งมาก เป็นคนมีความสามารถสูง ถ้าเนินพฤหัสหรือเนินเสาร์คุณดี แต่คุณอาจจะเป็นคนรักสงบครับ คุณไม่ได้โหยหาแสงสีเสียง คุณไม่ได้อยากให้ใครมารุมล้อมขอลายเซ็น คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตเรียบง่าย มีเงินใช้แบบไม่ขัดสน แต่ไม่ต้องปวดหัวเรื่องชื่อเสียง หลายคนที่เป็นเศรษฐีผ้าขี้ริ้วห่อทอง ที่ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเดินห้าง ก็มีเนินอาทิตย์แบบนี้แหละครับ คือรวยเงียบๆ ซึ่งบางทีอาจจะดีกว่ารวยแล้วทัวร์ลงก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่เอาค่ะพี่ หนูอยากดัง หนูอยากให้โลกเห็นผลงานหนู หนูทำช่อง YouTube หนูขายของออนไลน์ หนูต้องการแสง จะทำยังไงให้เนินอาทิตย์มันทำงาน จะทำยังไงให้ความเฮงมันบังเกิด ข่าวดีคือ เนินอาทิตย์คือตัวแทนของพลังงานบวก และการแสดงออกครับ คุณสามารถกระตุ้นเนินนี้ได้ โดยไม่ต้องรอโชคชะตาครับ วิธีที่ 1 เติมสีสันให้ชีวิต ดาวอาทิตย์ชอบสีทอง สีส้ม และสีแดงครับ ลองสังเกตดูสิครับ วันไหนที่คุณใส่เสื้อสีสดใส หรือใส่เครื่องประดับสีทอง วันนั้นคุณจะรู้สึกมั่นใจขึ้น ลองหาแหวนทอง หรือแหวนที่มีพลอยสีส้ม แดง มาสวมที่นิ้วนางข้างขวาดูครับ ข้างขวาคือการดึงพลังงานเข้าหาตัว แหวนจะช่วยทำหน้าที่เหมือนเสาล่อฝาครับ คอยดึงดูดสายตาคน และดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามา หรือถ้าไม่ชอบใส่แหวน ลองทาเล็บสีแดง หรือสีทองที่นิ้วนางดูก็ได้ครับ เป็นกุศโลบายให้เรามองมือตัวเองแล้วรู้สึกสดชื่น วิธีที่ 2 Fake it till you make it สวมวิญญาณซุปตา คนเนินอาทิตย์เด่นคือคนที่มีความมั่นใจครับ ถ้าคุณอยากเฮง คุณต้องเลิกเดินห่อไหล่ เลิกก้มหน้า เลิกพูดเสียงเบาๆ ลองฝึกอกผาย ไหล่ผึ่ง หน้าเชิดครับ ยิ้มให้กว้างเข้าไว้ เหมือนคุณเป็นดาราที่กำลังเดินพรมแดง แม้ว่าจะเดินไปซื้อแกงปากซอยก็ตาม พลังงานความมั่นใจนี้แหละครับ คือแม่เหล็กดูดเงินชั้นดีจำไว้นะครับ เงินชอบคนอารมณ์ดี และโชคลาภชอบคนที่มีความหวัง ถ้าคุณทำหน้าบูดบึ้งห่อเหี่ยว เทวดาประจำตัวที่เนินอาทิตย์เขาก็คงไม่อยากประทานพรให้หรอกครับ วิธีที่ 3 กล้าที่จะโชว์ของ ดาวอาทิตย์คือดาวแห่งการเปิดเผยครับ ใครที่ทำงานเบื้องหลังมาตลอด แล้วอยากรวยขึ้น ลองพาตัวเองออกมาหน้ากล้องดูครับ โพสต์ผลงานลงโซเชียล อัดคลิปพูดคุยกับลูกค้า หรือแค่ถ่ายรูปสวยๆลง Facebook อย่าอายที่จะนำเสนอตัวเองครับ
เพราะทันทีที่คุณกล้าเปิดเผยตัวตนแสงสว่างจากดาวอาทิตย์จะเริ่มส่องมาที่คุณและนั่นคือเวลาที่เส้นอาทิตย์เส้นใหม่ๆจะเริ่มขีดเขียนขึ้นบนมือขวาของคุณครับสรุปนะครับสำหรับเนินอาทิตย์มันคือเนินที่บอกว่าความสุขเท่ากับความรวยถ้าคุณทำงานด้วยความทุกข์ต่อให้รวยแค่ไหนเนินอาทิตย์ก็จะหมองครับแต่ถ้าคุณสนุกกับสิ่งที่ทำคุณมีความสุขที่ได้สร้างสรรค์ผลงานความเฮงความปังและชื่อเสียงมันจะเป็นผลพลอยได้ที่ตามมาเองแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวดังนั้นวันนี้ลองถามตัวเองดูครับคุณปล่อยให้สปอตไลท์ในตัวคุณมันดับไปนานแค่ไหนแล้วได้เวลาปัดฝุ่นแล้วเปิดสวิตช์ไฟให้ชีวิตสว่างไสวอีกครั้งหรือยังเพราะคนที่จะอนุญาตให้คุณดังและรวยได้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือตัวคุณเองนั่นแหละครับเดินทางมาถึงสถานีสุดท้ายของการสำรวจร่างกายกันแล้วนะครับแหมเผลอแป๊บเดียวเราปีนข้ามภูเขามาแล้วถึง4ลูกตั้งแต่เนินสุขที่นิ้วโป้งมาจนถึงเนินอาทิตย์ที่นิ้วนางคราวนี้ผมขอชวนทุกคนขยับสายตามาที่น้องเล็กคนสุดท้องนิ้วที่เล็กที่สุดผอมที่สุดและมักจะถูกมองข้ามมากที่สุดนั่นคือนิ้วก้อยครับหลายคนอาจจะคิดว่านิ้วก้อยมีไว้แค่เกี่ยวก้อยสัญญาคืนดีกันหรือเอาไว้กระดกเวลาจิบกาแฟให้ดูผู้ดีแต่คุณทราบไหมครับว่าในยุคปัจจุบันปี 2026 เนี่ยนิ้วก้อยคือนิ้วที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกการเงินเลยก็ว่าได้ทำไมผมนับถือแบบนั้นเพราะในตำราหัตถศาสตร์โบราณทั้งของไทยและตะวันตกเขายกให้นิ้วก้อยเป็นตัวแทนของดาวพุธหรือเมอร์คิวรีครับถ้าใครชอบอ่านตำนานเทพเจ้ากรีกคงจะคุ้นชื่อเฮอร์มิสหรือเมอร์คิวรีเทพเจ้าที่มีรองเท้าติดปีกบินไปไหนมาไหนได้รวดเร็วปานสายฟ้าแลบพระองค์ไม่ได้เป็นแค่คนส่งสารให้พระอินทร์นะครับแต่พระองค์คือเทพเจ้าแห่งการสื่อสารเทพแห่งการเจรจาและที่สำคัญที่สุดคือเทพเจ้าแห่งการค้าขายครับลองมองดูโลกใบนี้ในปัจจุบันสิครับเงินมันลอยอยู่ในอากาศครับมันวิ่งผ่านสายไฟเบอร์ออปติกวิ่งผ่านสัญญาณ Wi-Fi คนที่รวยที่สุดในยุคนี้ไม่ใช่คนที่แบกของหนักที่สุดแต่เป็นคนที่สื่อสารได้เก่งที่สุดครับคนที่สามารถโน้มน้าวใจคนผ่านหน้าจอมือถือได้คนที่ไลฟ์ขายของแล้วคนดูโอนเงินให้เป็นล้านๆทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้ากันทั้งหมดนี้คือพลังอำนาจของดาวพุธที่สถิตอยู่ที่นิ้วก้อยของคุณครับถ้าเนินพฤหัสคือนิ้วชี้คือประธานบริษัทผู้วางนโยบายเนินเสาคือนิ้วกลางคือเจ้าของที่ดินผู้มั่งคั่งเนินพุธนี่แหละครับคือเซลแมนมือทองหรือนักการตลาดอัจฉริยะที่เป็นคนหาเงินสดเข้ากระเป๋าตัวจริงผมอยากให้คุณลองหลับตาแล้วจินตนาการภาพตามผมสักนิดนะครับเพื่อให้เห็นภาพการทำงานของดาวพุธชัดเจนขึ้นลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินเข้าไปในตลาดนัดแห่งหนึ่งแดดร้อนเปรี้ยงคนเดินเบียดเสียดกันแน่นขนาดที่นั่นมีร้านขายผลไม้ตั้งติดกันอยู่2ร้านขายส้มสายน้ำผึ้งเหมือนกันเปียบราคาเท่ากันรับมาจากสวนเดียวกันกองสูงเป็นภูเขาเหมือนกันเจ้าของร้านแรกเป็นคุณลุงหน้านิ่งๆนั่งเงียบๆเล่นโทรศัพท์พอคุณเดินไปหยุดหน้าร้านเขาก็แค่เงยหน้ามามองแวบหนึ่งแล้วบอกห้วนๆว่าส้มกิโลละ50ครับแล้วก็ก้มหน้าเล่นเกมต่อบรรยากาศหน้าร้านดูแห้งแล้งเงียบเหงาเหมือนป่าช้าไม่มีแรงดึงดูดอะไรเลยส่วนเจ้าของร้านที่2พอเห็นคุณเดินมาไกลๆเขายิ้มกว้างจนตาหยีวางมือจากงานตรงหน้าแล้วตะโกนทักทายมาเลยด้วยเสียงที่สดใสพี่ครับพี่ส้มวันนี้หวานเจี๊ยบเลยนะเพิ่งลงจากรถเมื่อกี้เลยเปลือกบางน้ำเยอะลองชิมดูก่อนไหมครับไม่หวานไม่คิดตังค์นะพี่อ้าวลองดูพูดไปมือก็ปอกส้มยัดใส่มือคุณไปปากก็ชวนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศชมว่าเสื้อพี่สวยจังซื้อมาจากไหนเนี่ยคุยไปคุยมาหัวเราะกันสนุกสนานเหมือนรู้จักกันมา10 ปีสุดท้ายคุณคิดว่าเงินในกระเป๋าของคุณจะไปอยู่ที่ร้านไหนครับแน่นอนครับร้อยทั้งร้อยเสร็จร้านที่2แถมเผลอๆคุณไม่ได้ซื้อแค่โลเดียวด้วยอาจจะซื้อไปฝากแม่ฝากเพื่อนเพราะความเกรงใจและความประทับใจพลังที่เปลี่ยนส้มธรรมดาให้กลายเป็นส้มที่น่าซื้อพลังที่เปลี่ยนคนแปลกหน้าให้กลายเป็นลูกค้าและเปลี่ยนลูกค้าให้กลายเป็นเพื่อนนั่นแหละครับคือเวทมนต์ของเนินพุธที่ซ่อนอยู่ใต้โคนนิ้วก้อยครับทีนี้ลืมตาขึ้นมาครับแล้วหงายฝ่ามือรับแสงสว่างมาส่องดูอาณาจักรของดาวพุธกันชัดๆเนินพุธคือพื้นที่เนื้อใต้โคนนิ้วก้อยครับลองสังเกตดูนะครับว่าเนินตรงนี้ของคุณเป็นยังไง
ลักษณะของเนินพุทธที่ดีที่จะทำให้คุณรวยจากการปากพารวย หรือค้าขายคล่องนั้น มันมีจุดสังเกตสำคัญอยู่2 อย่างครับ อย่างแรกคือ ความกว้างของฐานเนินครับ ลองดูสิครับว่า พื้นที่เนินใต้นิ้วก้อยของคุณมันกินพื้นที่กว้างขวางไหมหรือมันดูแคบๆรีบๆถ้าเนินพุทธของคุณกว้าง จนบางทีล้นออกไปทั้งสันมือเลย กินพื้นที่เกือบจะถึงข้อมือ ยินดีด้วยครับ คุณคือคนที่มีหัวการค้าโดยกำเนิด สมองของคุณจะไวมากเรื่องตัวเลข เรื่องกำไรขาดทุน คุณมองเห็นโอกาสทางธุรกิจในที่ที่คนอื่นมองไม่เห็น คนอื่นเห็นกองหยะคุณเห็นเงิน คนอื่นเห็นปัญหา คุณเห็นช่องทางขายของ คนกลุ่มนี้แหละครับที่เหมาะมากที่จะเป็นพ่อค้าแม่ขาย นักธุรกิจ หรือเล่นหุ้นเก่งกำไร เพราะเซนส์เรื่องเงินของคุณมันไวเหมือนประหลอด คุณรู้จังหวะเข้าทำจังหวะถอย จังหวะต้อนลูกค้า อย่างที่2คือ ความอูมหรือความสมบูรณ์ของเนื้อครับ ลองใช้นิ้วโป้งลูบดูครับ ถ้าเนินตรงนี้นูนสวยรับกับนิ้วก้อย เนื้อแน่นเด้งสู้มือ ไม่แฟบแบนจนเจอกระดูก แปลว่าคุณมีวาทศิลป์เป็นเลิศครับคำพูดของคุณมีน้ำหนัก พูดอะไรคนก็เชื่อ โน้มน้าวใจคนเก่ง มีจิตวิทยาในการพูด ในยุคนี้ คนที่มีเนินแบบนี้คือพวกแม่ค้าออนไลน์ที่ไลฟ์สด แล้วคนดูเป็นแสน ของกันรัวๆ หรือพวกโค้ช พวกนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ที่แค่จับไมค์ก็สะกดคนดูได้อยู่หมัด ใครที่มีเนินแบบนี้จำไว้นะครับ ปากของคุณคือเครื่องผลิตเงิน ยิ่งพูดยิ่งรวย อย่าไปทำงานที่ต้องนั่งเงียบๆในห้องคนเดียวเด็ดขาดครับ มันผิดจริตครับ คุณต้องออกไปเจอคน ต้องออกไปเจรจา แต่เดี๋ยวก่อนครับ บนเนินพุทธยังมีลายแทงขุมทรัพย์ซ่อนอยู่อีก ลองเพ่งมองดูดีๆนะครับ ว่าบนเนินใต้นิ้วก้อยของคุณ มีเส้นแนวตั้งสั้นๆ ขีดอยู่บ้างไหม อาจจะเป็นเส้นเดียวโดดๆ หรือหลายเส้นเรียงกันเหมือนบาร์โค้ดก็ได้ ถ้าคุณมีเส้นแนวตั้งคมๆ ชัดๆ สัก 1-2 เส้น โอ้โห นี่คือเส้นมหาเศรษฐี หรือบางตำราเรียกว่าเส้นธุรกิจ หรือ business line ครับ ใครมีเส้นนี้แปลว่าคุณจะไม่มีวันอดตายครับ คุณจะหาเงินเก่งมาก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ค้าขายก็กำไรดี ทำธุรกิจก็รุ่งเรือง มันเหมือนคุณมีเสาสัญญาณ 5G ส่วนตัวที่คอยดึงดูดเงินสดเข้ามาหาคุณตลอดเวลา ต่อให้ล้มละลาย วันรุ่งขึ้นคุณก็จะหาทางกลับมาตั้งตัวได้ใหม่เสมอ เพราะทักษะการหาเงินมันฝังอยู่ใน DNA คุณแล้ว แต่ถ้าใครมีเส้นแนวตั้งเล็กๆทีๆเรียงกัน 3-4 เส้นขึ้นไป ดูคล้ายๆตะแกรงแต่เป็นแนวตั้งที่สวยงาม เส้นพวกนี้เขาเรียกว่า เส้นการแพทย์ medical stigmata หรือเส้นผู้เสียสละครับ ฟังชื่อแล้วอาจจะงงว่าเกี่ยวอะไรกับหมอ ฉันไม่ได้จบแพทย์มาสักหน่อย จริงๆ แล้วมันหมายถึงคุณเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีขั้นสูงครับ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น ขี้สงสาร และมีสัมผัสพิเศษในการเยียวยาผู้คน คุณอาจจะไม่ได้รับการรักษาคนไข้จริงๆ แต่คำพูดของคุณ การกระทำของคุณ มันช่วยฮีลใจคนอื่นได้ เพื่อนมีปัญหาชอบมาปรึกษาคุณใช่ไหม คุยกับคุณแล้วเขาสบายใจใช่ไหม คนกลุ่มนี้ถ้าทำอาชีพเกี่ยวกับการบริการ การสอน เป็นที่ปรึกษา หรือทำธุรกิจเพื่อสังคมจะรุ่งมากครับ เพราะลูกค้าจะรักและศรัทธาในความดีของคุณ แล้วเงินก็จะตามมาเองครับ เป็นการรวยด้วยความดีนั่นเองเกือบลืมไป อีกเส้นหนึ่งที่คนชอบดูกันมากที่เนินพุทธ คือเส้นขวางที่อยู่ตรงสันมือ ใต้นิ้วก้อย ที่เราต้องตะแคงมือดู ที่เขาเรียกกันว่าเส้นสมรสหรือเส้นเนื้อคู่นั่นแหละครับ จริงๆแล้วในมุมของการเงิน เส้นนี้บอกถึงหุ้นส่วนได้ด้วยนะครับ ถ้าเส้นยาว สวย ชัดเจน สีสดใส แปลว่าคุณจะได้คู่ครอง หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ส่งเสริมกัน ช่วยกันทำมาหากิน รวยไปด้วยกันแบบผัวหาบเมียคอน แต่ถ้าเส้นขาดหายหรือมีเกาะเป็นวงกลม ก็อาจจะต้องระวังเรื่องการเซ็นสัญญา หรือการไว้ใจคนใกล้ตัวนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะโดนโกง หรือโดนเอาเปรียบจากหุ้นส่วนได้ ทีนี้ปัญหาโลกแตกก็มาถึงสำหรับชาว introvert หรือคนที่พูดไม่เก่ง พี่คะ หนูส่องจนตาจะหลุดแล้ว เนินพุทธหนูมันแฟบมาก แบนติดกระดูกเลย แถมหนูเป็นคนพูดไม่เก่ง ขี้อาย ไม่กล้าสบตาคน จะให้ไปไลฟ์ขายของตะโกนโหกเวก
คงเป็นลมตายหน้ากล้องแน่ๆแบบนี้หนูจะรวยกับเขาได้ไหมคะหรือชาตินี้หนูห้ามค้าขายเลยฟังผมนะครับและขอให้ฟังให้ดีๆการที่เนินพุทธแฟบไม่ได้แปลว่าคุณทำธุรกิจไม่ได้และไม่ได้แปลว่าคุณห้ามค้าขายแต่มันแปลว่าสไตล์ของคุณไม่ใช่สายนักเจรจาปะฉะดะครับคุณอาจจะไม่เหมาะกับการไปยืนเรียกลูกค้าหน้าร้านหรือไปเคาะประตูขายประกันที่ต้องใช้พลังงานสูงๆแต่คุณรู้ไหมครับว่าเศรษฐีระดับโลกหลายคนก็มีเนินพุทธแฟบเพราะพวกเขาไม่ใช่นักพูดแต่พวกเขาคือนักวางแผนครับคุณอาจจะพูดไม่เก่งแต่คุณอาจจะเขียนเก่งก็ได้นี่ครับในโลกออนไลน์การเขียนแคปชั่นขายของที่อ่านแล้วโดนใจการเขียนคอนเทนต์ที่ทำให้คนหยุดอ่านการทำกราฟิกที่สื่อสารชัดเจนหรือการยิงแอดโฆษณาที่แม่นยำทั้งหมดนี้ก็คือการสื่อสารของดาวพุธเหมือนกันครับมีเศรษฐีอายุน้อยร้อยล้านหลายคนนะครับที่เป็น introvert ไม่ชอบออกกล้องเก็บตัวเงียบๆแต่เขาเก่งเรื่องการทำระบบหลังบ้านเก่งเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าเก่งเรื่องการตอบแชทที่ใส่ใจรายละเอียดดังนั้นถ้าเนินพุธคุณแฟบอย่าฝืนไปแข่งพูดกับใครครับให้ใช้สมองใช้ข้อมูลและใช้เทคโนโลยีทำงานแทนปากครับหาจุดแข็งในความเงียบของคุณให้เจอแต่ถ้าใครอยากจะอัปเกรดเนินพุธอยากจะพูดเก่งขึ้นอีกนิดอยากจะมีความมั่นใจในการเจรจามากขึ้นผมมีวิธีบริหารเสน่ห์ดาวพุธมาฝากครับง่ายที่สุดและได้ผลดีที่สุดนั่นคือการฝึก Deep Listening หรือการฟังอย่างลึกซึ้งครับอ้าวงงสิครับอยากพูดเก่งทำไมให้ไปฝึกฟังคุณเคยเจอเซลล์ที่พูดน้ำไหลไฟดับแต่คุณไม่ซื้อไหมครับเพราะเขาพูดแต่สิ่งที่เขาอยากขายไม่ได้ฟังว่าคุณอยากได้อะไรเคล็ดลับของนักขายระดับโลกไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุดนะครับแต่คือคนที่ฟังเก่งที่สุดว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรแล้วพูดสิ่งที่แก้ปัญหาให้เขาแค่ไม่กี่คำครับลองฝึกดูนะครับเวลาคุยกับเพื่อนหรือคุยกับแฟนลองหยุดพูดเรื่องตัวเองแล้วตั้งใจฟังเขาจริงๆสบตาเขาฟังให้เข้าใจความรู้สึกเขาแล้วค่อยตอบโต้การทำแบบนี้จะช่วยจูนคลื่นสมองของคุณให้เข้ากับคนอื่นได้ง่ายขึ้นและเมื่อคุณเข้าใจคนการขายของหรือการเจรจาธุรกิจมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวครับอีกวิธีคือการขยับนิ้วก้อยบ่อยๆครับอันนี้เป็นกายภาพบำบัดเลยนิ้วก้อยเป็นนิ้วที่เราใช้น้อยที่สุดในชีวิตประจำวันเส้นประสาทและกล้ามเนื้อมันเลยไม่ค่อยพัฒนาลองหาลูกบอลบริหารมือหรือขวดน้ำเล็กๆมาฝึกเกร็งนิ้วก้อยดูครับหรือเวลานั่งว่างๆลองขยับนิ้วก้อยแยกออกจากนิ้วนางดูการกระตุ้นปลายประสาทที่นิ้วก้อยจะส่งสัญญาณไปที่สมองส่วนการสื่อสารหรือ broadcast area โดยตรงช่วยให้สมองแล่นพูดจาฉะฉานขึ้นไหวพริบดีขึ้นลิ้นไม่พันกันใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้สมองตื้อๆคิดคำไม่ออกลองบริหารนิ้วก้อยดูวันละ5 นาทีครับช่วยได้จริงๆหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นเข็มทิศที่ซ่อนอยู่ในมือของคุณชัดเจนขึ้นและกล้าที่จะใช้พลังพิเศษในตัวคุณออกไปสร้างตำนานชีวิตในแบบของคุณเองนะครับแล้วคุณล่ะครับหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจบแล้วคุณสำรวจมือตัวเองแล้วพบว่าอยู่ทีมไหนทีมซ้ายที่แม่นยำทีมขวาที่วาจาศิษย์หรือทีม2 มือผู้เสียสละลองพิมพ์คอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์เซนส์แรงของคุณไว้ด้านล่างหน่อยนะครับผมรออ่านเรื่องราวตื่นเต้นของคุณอยู่และถ้าคิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์หรือทำให้คุณนึกถึงเพื่อนคนไหนที่ชอบมีลางสังหรณ์แปลกๆอย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ไปให้เขาฟังด้วยนะครับเขาจะได้เข้าใจและภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ผสมผสานความเชื่อจิตวิทยาและความจริงของชีวิตแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเคยไหมเอาไว้นะครับเพื่อที่คุณจะได้รับรู้เรื่องราวดีๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยไหมพอดแคสต์สวัสดีครับ